ความฟินที่ออกแบบได้ข้าชอบเหลือเกินฟิลนี้ไม่ว่าใครจะเป็นตายร้ายดีข้าก็ยังชิลเพราะว่าข้าปล่อยวางและนี่คือที่นอนของข้าห้ามใครมายุ่งแล้วก็มาแย่งข้าพอใจและฟินที่สุดแล้วในชีวิตนี้